อต้อนรับเราพ่อมดแม่มดน้อยทุกคนเข้าสู่ฮอกวอตส์ชั้นศาสตราจารย์ทริอานี ส่วนชั้นศาสตราจารย์มกรเก่า ว้าว ยินดีต้อนรับพ่อมดแม่มดน้อยทุกคนเข้าสู่โรงเรียนฮอกวอตส์ ส่วนชั้นศาสตราจารย์เซวารัสเนี่ย ว้าว หลังจากที่เหล่าพ่อมดแม่มดน้อยทุกคนได้รับการคัดสรรเข้าสู่แต่ละบ้านแล้ว วันนี้ดิฉันมีข่าวจะมาแจ้ง ซึ่งก็คือศาสตราจารย์ดับเบิลดอร์ได้มีความกังวลเกี่ยวกับการใช้ verb และ verb phrase ของเหล่าพ่อมดแม่มดน้อยทุกคน ซึ่งเป็นหนึ่งในศาสตร์ของ English Structure เรื่องวันนี้ฉันจะมาบอกนะคะคร่าวๆคือ เรื่อง verb แล้วก็ verb phrase verb จะแบ่งเป็น2ชนิดก็คือ lexical verb และ auxiliary verb ส่วน verb phrase ก็เช่นเดียวกันจะแบ่งเป็น simple complex verb phrase เอาล่ะยังมัวรีรออยู่เลยไปเรียนกันเถอะส่วนชั้นศาสตราจารย์ทีรานีมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่อง lexical verb lexical verb ก็คือ verb ที่มีหน้าที่เป็น verb หลักซึ่งแตกต่างจาก auxiliary verb ตัวอย่าง verb เช่น run sleep แล้วก็จะแบ่งเป็น4ประเภทintransitive verb ก็คือ verb ที่ไม่ต้องการกรรมนะคะ ส่วนมากจะตามด้วย prepositional หรือว่า adverbial เช่น Harry wakes early in the morning จะเห็นว่า wake ไม่ได้ตามด้วยกรรมใดๆเลย แต่ว่าตามด้วยส่วนขยาย นั่นก็คือ early in the morning ตัวอย่างที่2นะคะ Hermione stays a bit longer at the party จะเห็นว่า stay ก็ไม่ได้ตามด้วยกรรมเลยค่ะ แต่จะตามด้วยส่วนขยายนั่นก็คือ a bit longer at the party ต่อมานั่นก็คือ transitive verb นะคะ เป็น verb ที่ต้องการกรรมแค่ตัวเดียวค่ะ หรือว่า direct object ส่วนกรรมนี้สามารถเป็นได้ทั้งคำกลุ่มคำหรือประโยคก็ได้ค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ เช่น Harry and Hermione write their wands จะเห็นว่า wands คือกรรมตัวเดียวค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Her family owns a large chance of apothecaries ค่ะ จะเห็นว่า a large chance of apothecaries ก็คือ noun phrase นะคะ หรือว่ากลุ่มคำค่ะ ต่อไป Hagrid believes that Dumbledore is a good wizard ในประโยคนี้นะคะ Dumbledore is a good wizard ก็คือ clause นะคะ หรือว่าประโยค ต่อไปก็คือ ditransitive verb นะคะ ditransitive verb ก็คือ verb ที่ต้องการกรรมตรงและกรรมรอง direct object แล้วก็ indirect object นะคะ ดูตัวอย่างเลยดีกว่าค่ะ เช่น Dumbledore gives Harry a raisin ค่ะ จะเห็นได้ว่าประโยคนี้มีกรรม2ตัวนะคะ นั่นก็คือ reason ซึ่งเป็นกรรมตรงนะคะ หรือว่า direct object ส่วน Harry ก็คือกรรมรองค่ะ หรือว่า indirect object นะคะ ค่ะ ประโยคถัดไปเลยนะคะ Maybe we could buy him a dragon egg จะเห็นได้ว่า dragon egg ก็คือกรรมตรงนะคะ ส่วน him ก็คือกรรมรองค่ะ ค่ะ แล้วรูปแบบของประโยค ditransitive นะคะ สามารถเขียนได้โดยใช้ preposition ได้ด้วยอีกนะคะ เช่น Dumbledore give a reason to Harry จะเห็นว่าเราใช้ to เข้ามาเขียนในประโยคนะคะ แล้วจะสลับตำแหน่งระหว่างกรรมตรงกับกรรมรองนะคะ ประโยคที่2ค่ะ Maybe we could buy a dragon egg for him จะเห็นได้ว่าเราใช้ preposition for นะคะ เข้ามาในประโยคแล้วก็สลับตำแหน่งระหว่างกรรมตรงกับกรรมรองค่ะ
ท้ายแล้วนะคะก็คือ linking verb ค่ะ เป็น verb ที่ไม่ได้บอกการกระทำเหมือน action verb อื่นๆนะคะ แต่เอาไว้อธิบายหรือเพิ่มเติมรายละเอียดให้ประธานหรือขยายประธานนั่นเองค่ะ ได้แก่ verb เหล่านี้นะคะ ค่ะดูตัวอย่างกันเลยค่ะ Hogwarts is a school of magic จะเห็นได้ว่า is นะคะเชื่อมระหว่าง Hogwarts แล้วก็ a school of magic นะคะเพื่อที่จะบอกว่า Hogwarts นั้นคือโรงเรียนแห่งเวทมนต์นะคะ จะเห็นได้ว่า subject complement ของประโยคนี้นะคะก็คือ noun phrase ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ her juice tastes disgusting taste นะคะมีหน้าที่เชื่อมระหว่าง her juice แล้วก็ disgusting นะคะจะเห็นได้ว่า subject complement ของประโยคนี้นะคะก็คือ adjective phrase นะคะค่ะตัวอย่างต่อไปค่ะ Hermione is in the library จะเห็นได้ว่า is เชื่อมระหว่าง Hermione ซึ่งก็คือประธานนะคะแล้วก็ in the library ก็คือ subject complement นะคะคือ prepositional phrase นะคะค่ะก็จะสรุปได้ว่านะคะ the subject complement นะคะเป็นได้ทั้ง noun phrase adjective phrase แล้วก็ prepositional phrase นะคะส่วนหลังจากพวกเธอเรียนกับศาสตราจารย์ทีโรนี่เสร็จแล้วเธอต้องมาเรียนกับฉันสอนเรื่อง auxiliary verb หรือคือ verb ช่วยเหลือซึ่งมันจะมี2ส่วนง่ายๆคือ primary auxiliary verb กับ modal auxiliary verb auxiliary verb หรือทั้ง marker และพ่อมดแม่มดเรียกกันง่ายว่า verb ช่วยแต่อธิบายเข้าใจง่ายคือเป็นกริยารองไม่ใช่กริยาหลักมีความสำคัญที่ทำให้เราพ่อมดแม่มดขยายความของแกมมาและความเข้าใจที่มีต่อประโยคมากขึ้นข้อสำคัญคือมันสามารถขยายกริยาหลักได้แต่ก็ไม่สามารถแทนที่หรือยึดตัวเองได้อยู่ดีเพราะเราจะไม่เข้าใจประโยคนั้นเลยแบ่งเป็น2ประเภทให้ผู้ฝึกวิมลทั้งหลายเรียกง่ายๆว่า primary กับ modalวันนี้เราจะเรียนศาสตร์ที่ทั้งโลกเวทมนต์และโลกมนุษย์ความสำคัญขอให้ทุกคนตั้งใจฟังให้ดี primary verb คือกริยาช่วยที่สามารถเป็นได้ทั้ง lexical และ auxiliary คือสามารถเป็นทั้งกริยาแท้และช่วยจะมี verb to be to do และ have แค่3อย่างเท่านั้นเช่น I'm a wizard เป็นกรณีใช้เป็นกริยาหลักหรือ linking verbแต่กับกัน I'm waiting for you จะทำให้ verb to be กลายเป็นกริยารองไปในทันทีขอให้พ่อมดมดทั้งหลายอย่าแยกผิดประเภทนะครับ be ในกริยาหลักจะใช้เชื่อมประธานกับส่วนขยายเช่นกรณีข้างต้นที่ศาสตราจารย์ยกตัวอย่างไป be ใน auxiliary verb มีวิธีการใช้งานหลัก2วิธีคือการบอกว่ากำลังทำอยู่หรือ progressive aspect คือ be บวก present participle และในมุมมองของผู้ถูกกระทำคือ be บวก past participle กรณีแรกคือ Harry is coming to Hogwarts with a broom กรณีที่2คือ The elder one was wielded by Dumbledore do ใน auxiliary verb to do จะช่วยให้ประโยคนั้นกลายเป็นประโยคปฏิเสธหรือจะกลายเป็นประโยคคำถามเช่น Harry did not do well in history of magic subject หรืออย่างคือ Does Ron knew that he needs to be in prophecy class by now คือกรณีประโยคคำถามครับ do สามารถใช้เพื่อขยายความของกริยาหลักได้ด้วยเช่น Hermione you do look so very pretty ต่อไปนะครับ have ถ้าใช้เป็นกริยาหลักจะมีความหมายหลายรูปแบบ have ใน auxiliary verb คือการทำให้ประโยคเป็น perfect tense คือ to have บวก past participle เช่น Voldemort has arrived in Hogwarts Harry hadn't seen Voldemort for 12 years ต่อไปคือมดขอให้นักเรียนทุกคนจำไว้ว่าใช้บ่งบอกถึงความเป็นไปได้อนุญาตคำสั่งตัวเลือกหรือความสามารถเช่น Ron might be late again บอกถึงความเป็นไปได้
You can come to my class later คือการอนุญาตครับ Harry should spend more time in the library คือคำแนะนำหรือตัวเลือก Harry and Voldemort can speak Parcel tongue คือความสามารถครับกฎสำหรับพ่อมดแม่มดและมักเกิลทุกคนคือ Modal ไม่ได้เปลี่ยนตามแกมมาเหมือนกริยาหลักหรือ primary auxiliary นะครับ เช่น he shalling die ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น he shall die นะครับ และใน verb phrase verb ที่ตามหลัง modal จะเป็น infinitive นะครับ เช่น that's all I can do แต่เราจะใช้กรณีบางคำไม่ได้แบบ she can went อะไรประมาณนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ขอให้พ่อมดทุกคนตั้งใจทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ให้ดีนะครับ หลังจากที่พวกเธอได้เรียนกับศาสตราจารย์ทรีรอนี่และศาสตราจารย์สเนปในเรื่องของรูทมาแล้ว ฉันหวังว่าพวกเธอจะมีพื้นฐานมาอย่างเพียงพอนะ เพราะในวันนี้ศาสตราจารย์จะสอนในเรื่องของ verb phrase ซึ่งมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และได้ที่กล่าวไปแล้วว่า verb phrase แบ่งได้2ประเภทก็คือ simple verb phrase กับ complex verb phrase โอเค เราไปเริ่มต้นกันเลย ในวันนี้เราจะเรียนถึงศาสตร์หนึ่งที่กระทรวงเวทมนต์มีความเห็นว่าสำคัญมาก ซึ่งก็คือ verb phrase นั่นเอง verb phrase จะต้องประกอบด้วย main verb และ auxiliary verb ซึ่งคือ verb ช่วย และอาจจะมี adverb phrase หรือ clause ในประโยคนั้นด้วยก็ได้ และใน verb phrase หนึ่งเนี่ยอาจจะมีกริยาช่วยมากกว่า1คำแต่ถ้าในประโยคมีแค่ verb เดียวซึ่งก็คือ lexical verb verb ในประโยคนั้นจะต้องเป็น intransitive verb คือไม่ต้องการกรรมหรือส่วนขยายในประโยค และ verb phrase เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับกริยา โดยการบอกให้รู้ว่าประธานของประโยคทำอะไร หรือเกิดอะไรขึ้นกับประธานของประโยค โอเค ถึงตอนนี้มีพ่อมดแม่มดน้อยคนไหนไม่เข้าใจบ้างไหม ไม่มีเนาะ งั้นศาสตราจารย์จะได้อธิบายเพิ่มเติม และยกตัวอย่างวิธีใช้ ถ้าหากพ่อมดแม่มดน้อยคนไหนไม่เข้าใจ ให้ถามหลังจากจบคลาสนี้นะคะ โอเคค่ะ และ verb phrase แรกที่เราจะมาเรียนในวันนี้ก็คือ simple verb phrases ซึ่งจะประกอบไปด้วย main verb เพียงอย่างเดียวเท่านั้น และจะบ่งบอกถึง type of clause นะ โอเค อย่างตัวอย่างแรกก็คือ Professor Dumbledore gave me this ซึ่งในประโยคนี้มีกริยาอยู่แค่ตัวเดียวคือ gave และได้บ่งบอกว่าเป็นประโยคประเภท declarative ตัวอย่างที่ 2 I still need a wound ในประโยคมีกริยาอยู่ตัวเดียวคือ need ซึ่งเป็น main verb และได้บ่งบอกว่าเป็นประโยคประเภท declarative เช่นเดียวกับตัวอย่างแรกค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายคือ and who owned that wound จากประโยคตัวอย่างจะเห็นได้ว่ามีกริยาอยู่แค่ตัวเดียวซึ่งก็คือ owned ซึ่งเป็น main verb ของ phrase นี้และได้บ่งบอกว่าเป็นประโยคประเภท interrogative และต่อไปเราจะมาเรียนในเรื่อง complex verb phrases ซึ่งจะประกอบไปด้วย modal verb auxiliary verb และตามด้วย main verb จากตัวอย่างแรกก็คือ Professor I would trust Hagrid with my life จากประโยคจะเห็นได้ว่า would คือ modal verb และจะตามด้วย main verb ซึ่งก็คือ trust ประโยคนี้จึงเป็น complex verb phrases ตัวอย่างที่ 2 Anything you couldn't explain when you were angry or scared จากประโยคดังกล่าว could not เป็น modal verb และจะตามด้วย explain ซึ่งเป็น main verb ประโยคนี้จึงเป็น complex verb phrases และจากตัวอย่างสุดท้าย he'll not be going ตัวอย่างประโยคนี้จะมีครบทั้ง modal verb auxiliary verb และ main verb โดยแยกได้ดังนี้ will เป็น modal verb be เป็น auxiliary verb และ going เป็น main verb ของประโยคนี้ดังนั้นตัวอย่างนี้จึงเป็น complex verb phrasesซึ่งในวันนี้พวกเธอก็ได้เรียนในเรื่องของ verb และ verb phrase กันหมดแล้ว ฉันหวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อเหล่าพ่อมดแม่มดน้อยทุกคน เช้า